กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักในหมู่บ้านแถบชนบทแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงและเด็กชายเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านของทั้งสองอยู่ติดกันพวกเขาจึงมักที่จะออกมาเล่นด้วยกันอยู่เสมอวันหนึ่งเด็กทั้งสองได้ออกไปเดินเล่นที่ลานกลางหมู่บ้านซึ่งวันนั้นมีการจัดงานเทศกาลอยู่พอดีทำไมวันนี้ผู้คนดูท่าทางมีความสุขจังเลยเห็นคนเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเป็นวันเทศกาลขนมดอกไม้น่ะเด็กๆจ๊ะอยากกินขนมดอกไม้ไหมวันนี้พี่ให้เด็กกินฟรีเลยนะจ๊ะได้กินขนมฟรีด้วยหรือจ๊ะดีจังเลยพวกเด็กๆรับขนมมากินอย่างอร่อยวันพิเศษนี้ดีจังเลยนะข้าอยากให้มีวันพิเศษอย่างนี้บ่อยๆจังสิ่งพิเศษหลายปีต่อมาทั้งสองก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่พวกเขายังคงไปมาหาสู่กันและมักจะทำอาหารมาแลกเปลี่ยนกันกินอยู่เสมอวันนี้เจ้าทำอะไรกินอย่างนั้นหรือข้าทำผัดผักบุ้งของข้าทำตุ๋นกะหล่ำปลีตุ๋นกะหล่ำปีอีกแล้วหรือก็เห็นเจ้าชอบนี่นาแต่วันนี้พิเศษกว่าทุกวันนะวันนี้ข้าได้กะหล่ำปลีหัวใหญ่เป็นพิเศษเลยแหละนานๆจะปลูกได้สักทีดีจังเลยข้าชอบกินกะหล่ำปลีหัวใหญ่ๆใบเยอะก้านน้อยอร่อยดีเจ้าชอบก็กินเยอะๆเลยนะแต่เสียดายจังนะที่สิ่งพิเศษนานๆถึงจะเจอทีถ้าเจอทุกวันก็ดีสิหากเราได้กินกะหล่ำปลีหัวใหญ่ๆแบบนี้ทุกวันก็คงจะดีนะแต่กะหล่ำปลีหัวใหญ่มันปลูกยากนี่นะข้าก็พูดไปอย่างนั้นแหละชายหนุ่มรู้ว่าหญิงสาวจะมีความสุขมากหากได้เจอกับสิ่งที่พิเศษเขาจึงมักจะสรรหาสิ่งที่พิเศษมามอบให้หญิงสาวอยู่เป็นประจำนี่เจ้าดูนี่สิข้ามีสิ่งพิเศษมามอบให้เจ้าอะไรอย่างนั้นหรือลองเปิดดูสิเจ้าต้องชอบแน่ๆเลยเมื่อหญิงสาวเปิดฝาออกดูก็ปรากฏแสงเม็ดเล็กๆระยิบระยับหลายตัวบินออกมาจากตะกร้าของชายหนุ่มว้าวนี่คืออะไรหรือแสงสีสวยจังเลยมันเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะข้าจับมาจากแถวริมบึงนอกหมู่บ้านอย่างนั้นหรือทำไมข้าไม่เคยสังเกตเห็นเลยนะก็มิได้มีทุกวันนะสิมีแค่บางวันเท่านั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยขอบใจเจ้ามากนะวันนี้ข้ามีความสุขที่สุดเลยวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มและหญิงสาวกำลังพากันขนของไปขายที่ตลาดตามปกติระหว่างทางได้เจอกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งกำลังขนข้าวของเพื่อย้ายบ้านท่านลุงจะขนข้าวของไปไหนอย่างนั้นหรือข้ากำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะข้าขายที่ดินของข้าแล้วแหละอ้าวเหตุใดจึงขายล่ะครับทำไร่ทำนาเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ผลแล้วขายเอาเงินไปทำทุนย้ายไปอยู่ที่อื่นทำอย่างอื่นดีกว่าเมื่อทั้งสองไปถึงตลาดก็ได้จอดรถเพื่อขายของตามปกติขนมดอกไม้จ้าขนมดอกไม้กะหล่ำปีสดๆจากสวนครับชายหนุ่มได้หันไปเอ่ยกับหญิงสาวว่าเจ้าดูนี่สิวันนี้ข้าได้กะหล่ำปลีหัวใหญ่มาอีกแล้วแหละเดี๋ยวเย็นนี้ข้าจะทำตุ๋นกะหล่ำปลีให้เจ้ากินอีกนะดีจังเลย
ขณะนั้นก็ได้มีพวกกลุ่มคนจากในหมู่บ้านที่ย้ายไปอยู่ในเมืองหลวงแล้วพากันกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเดินผ่านมาผู้คนในตลาดเมื่อได้เห็นก็ต่างพากันจ้องมองด้วยความสนใจดูสาวๆพวกนั้นสิมีแต่คนแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยใช่จริงๆด้วยท่าทางจะกินดีอยู่ดีกันทุกคนเลยนะมีหญิงคนหนึ่งได้เดินเข้ามาขอซื้อกะหล่ำปลีที่ชายหนุ่มถืออยู่กะหล่ำปลีลูกใหญ่น่ากินจังขายเท่าไหร่หรือจ้าพ่อหนุ่มขออภัยพี่สาวกะหล่ำปลีหัวนี้ข้ามิขายข้าจะเก็บไว้กินเองแม้เสียดายจังขายเถิดหน้าข้าให้ราคา2 เท่าเลยก็ได้คือว่าขายเถิดหน้าได้ราคาตั้ง2 เท่าเลยนะวันนี้เรากินหัวเล็กๆแทนก็ได้นี่นาเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงยอมขายกะหล่ำปลีหัวนั้นตามคำแนะนำของหญิงสาวนี่จ้ะพี่สาวพวกท่านมาจากไหนกันหรือจ๊ะถึงได้แต่งตัวดีผิวพรรณสดใสกันทุกคนเลยพวกข้ากลับมาจากเมืองหลวงน่ะที่นั่นมีทุกอย่างครบครันมิขาดแคลนเหมือนที่บ้านเราอย่างกะหล่ำปลีหรือผักผลไม้หัวใหญ่ๆแบบนี้น่ะอยากได้เมื่อไหร่ก็หาซื้อได้ที่ตลาดไม่ใช่แค่นี้นะเครื่องใช้ไม้สอยก็มีให้เลือกมากมายโอ้โหเช่นนั้นก็แปลว่าทุกวันก็เหมือนเป็นวันที่พิเศษเลยนะสินะถูกต้องแล้วล่ะจ้าหากเจ้าสนใจอยากมีชีวิตแบบนี้มั่งก็บอกข้าได้นะข้าทำอาชีพเป็นแม่สื่อช่วยให้หญิงสาวบ้านเราได้แต่งงานกับเศรษฐีในเมืองหลวงมาหลายคนแล้วคนสวยๆอย่างเจ้านี่ไม่ยากหรอกดูสิแต่ละคนที่มาก็ผลงานของข้าทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ทุกคนสบายกันหมดแล้วงานก็ไม่ต้องทำแถมยังมีกินมีใช้เมื่อหญิงสาวได้ฟังดังนั้นเธอก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอันมากเย็นวันนั้นเธอจึงปรึกษากับชายหนุ่มมินึกเลยว่าที่แบบนั้นจะมีอยู่จริงที่ทุกวันล้วนเป็นวันพิเศษเกิดมาข้าก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันผู้คนที่นั่นคงจะมีความสุขมากเลยนั่นน่ะสิข้าอยากไปอยู่ที่นั่นมั่งจังเจ้าว่าดีไหมข้าเห็นเจ้าอยากมีสิ่งที่พิเศษแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนี่คือความปรารถนาของเจ้ามาตลอดหากเจ้าได้ไปอยู่ที่นั่นเจ้าก็คงจะมีความสุขมากแน่เลยแต่ว่าหากข้าไปแล้วเจ้าคงจะเหงานะที่ไม่มีใครมากินข้าวเป็นเพื่อนข้าไม่เหงาหรอกอยู่ที่นี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะข้าชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่กับไร่กับนาเล่นกับนกเล่นกับแมลงสนุกออกจะตายเช่นนั้นข้าก็สบายใจเมื่อเป็นเช่นนั้นหญิงสาวจึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองหลวงพร้อมกับแม่สื่อในวันที่เธอเดินทางกลับข้าไปแล้วนะรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยเจ้าก็เช่นกันเมื่อหญิงสาวไปถึงเมืองหลวงที่นั่นก็เป็นอย่างที่เธอนึกฝันไว้ทุกอย่างโอ้โหที่นี่บ้านเรือนสวยจังเลยผู้คนก็แต่งตัวดีดูสะอาดสะอ้านผลไม้ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเหมือนอย่างที่พี่สาวว่าไว้เลยใช่แล้วล่ะจ้านี่แค่นิดหน่อยเองนะเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อนแล้วค่อยออกมาเดินเล่นมีสิ่งที่จะทำให้เจ้าตื่นตาตื่นใจอีกเยอะเลยจ้าหญิงสาวพักอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งในเมืองเพื่อรอให้มีคนนัดไปดูตัวและแล้วไม่กี่วันต่อมาบ่ายวันนี้คุณชายโรงย้อมผ้าเขาขอนัดดูตัวเจ้าต้องแต่งตัวให้สวยๆนะเสื้อผ้ากับเครื่องสำอางข้าเตรียมไว้ให้แล้วคุณชายท่านนี้เขารวยมากหากเขาถูกใจเจ้าแล้วก็จะได้สบายไปทั้งชาติเลยจ้า
และแล้วการดูตัวก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณชายท่านนั้นได้ตอบรับหญิงสาวไปเป็นภรรยาตามที่คาดหวังกันไว้เจ้าเนี่ยโชคดีจังเลยนะดูตัวครั้งแรกก็สำเร็จแล้วปกติคนอื่นๆบางคนก็นัดเป็น10 ครั้งก็ยังไม่ได้เลยแต่ว่าทำไมดูสีหน้าเจ้าแปลกๆแบบนี้ล่ะพอดีข้าแค่รู้สึกว่ามันปุบปับไปหน่อยก็เลยทำตัวไม่ถูกนะจ๊ะแม้เป็นธรรมดาคนอื่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวพอได้แต่งแล้วก็ยิ้มแก้มปริกันทุกคนอีก3 วันคุณชายจะส่งเกี้ยวเจ้าสาวมารับเจ้านะข้าขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับว่าที่คุณนายคนใหม่ต่อไปสบายแล้วก็อย่าลืมข้านะเมื่อแม่สื่อกลับไปแล้วด้วยความสับสนในจิตใจหญิงสาวจึงเดินออกมานั่งเหม่อที่ม้านั่งที่ตลาดเธอนั่งครุ่นคิดอยู่นานก็รู้สึกหิวจึงได้เดินไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งพร้อมกับสั่งอาหารเฒ่าแก่จ๊ะข้าขอสั่งอาหารหน่อยขออภัยด้วยแม่นางพอดีตอนนี้ข้าวเปล่าร้านข้าหมดเช่นนั้นเอาแต่กับข้าวมาให้ข้าก็ได้สัก2 อย่างขอเมนูอร่อยๆนะได้ครับแต่ไม่มีข้าวเปล่าจะกินได้อยู่หรือมิเป็นไรหรอกจ้าข้ากำลังหิวแล้วหญิงสาวก็นั่งเหม่อและครุ่นคิดต่อเมื่อเฒ่าแก่ร้านทำอาหารเสร็จแล้วก็ได้ยกออกมาส่งได้แล้วครับกับข้าวเพียวๆตามที่สั่งหญิงสาวตักอาหารใส่ปากพลันเธอก็เหลือบไปเห็นนักพรตผู้หนึ่งกำลังให้คำชี้แนะคนที่อยู่แถวนั้นขอบคุณท่านอาจารย์เฉินที่ช่วยชี้แนะหากมิได้ท่านชีวิตของข้าคงลำบากอย่างมากเลยเช่นนั้นก็ดีแล้วปัญญายุทธของท่านสูงส่งสมคำร่ำลือหรือว่านั่นคือท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่ผู้คนเล่าขานกันว่าเป็นผู้มีปัญญายุทธสูงส่งบางทีท่านนักพรตอาจจะช่วยไขข้อคับข้องในจิตใจของเราได้เมื่อคิดได้ดังนั้นหญิงสาวจึงได้เดินเข้าไปหานักพรตเฉินกุ้ยเซียงในทันทีท่านนักพรตโปรดหยุดก่อนสักประเดี๋ยวเถิดข้าน้อยมีเรื่องคับข้องใจที่มิอาจไขความกระจ่างได้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือหญิงสาวจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังสิ่งที่พิเศษย่อมนำมาซึ่งความสุขให้แก่คนเราไม่ใช่หรือนั่นก็ถูกต้องแล้วเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยทั้งที่กำลังอยู่ในสิ่งที่พิเศษแต่กลับหวนคิดถึงแต่ชีวิตที่อยู่บ้านนอกที่อยู่กับสิ่งที่แสนธรรมดาเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้ตอบกลับมาว่าแม่นางบางครั้งคนเรานั้นก็ไม่ได้มองเห็นสรรพสิ่งได้อย่างถูกต้องนักมองเห็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษมีคุณค่ามากกว่าสิ่งธรรมดาจนถึงกับยอมสูญเสียสิ่งธรรมดาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งพิเศษทั้งที่แท้จริงแล้วสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษนั้นคือสิ่งที่แสนธรรมดาแต่สิ่งที่เรียกว่าธรรมดานั่นต่างหากคือสิ่งที่แสนพิเศษสิ่งที่พิเศษนั้นแสนธรรมดาส่วนสิ่งธรรมดานั้นแสนพิเศษมันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งธรรมดานั้นแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากที่สุดเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งใกล้ตัวที่เราได้ใช้สอยได้รับประโยชน์อยู่เป็นนิดและมักเป็นสิ่งที่จำเป็นหากขาดสิ่งเหล่านี้ไปเราย่อมมิอาจจะใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้แต่ด้วยความคุ้นชินจึงทำให้คนหลงมองข้ามความสำคัญของมันไปจนเมื่อไรที่ขาดไปนั่นแหละถึงได้รู้ว่าสิ่งนี้สำคัญกับเรามากเพียงใดส่วนสิ่งที่บอกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษนั้นเราจะมีหรือไม่มีก็ได้เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปหญิงสาวก็ได้เดินกลับมานั่งที่โต๊ะอาหารอีกครั้งเมื่อเฒ่าแก่ร้านอาหารเห็นก็ได้ยกข้าวเปล่ามาให้พอดีข้าเพิ่งหุงข้าวเสร็จเอาข้าวไปกินด้วยดีกว่านะเดี๋ยวจะมีอร่อยขอบคุณเฒ่าแก่มากจ้ะหญิงสาวก้มลงกินอาหารอีกครั้งเมื่อเธอตักข้าวและกับข้าวใส่ปาก
พลันเธอก็น้ำตารินไหลออกมาดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยข้าวเปล่านั้นแสนธรรมดาแต่หากขาดข้าวเปล่าไปต่อให้มีกับข้าวที่อร่อยแค่ไหนก็กินไม่อร่อยสิ่งธรรมดาคือสิ่งที่เราขาดไม่ได้เช่นนี้นี่เองหลายวันต่อมาเอาละเจ้าเขียนชื่อตรงนี้เสร็จแล้วที่ดินของเจ้าก็จะเป็นของข้าแล้วเจ้าก็เอาเงินนี่ไปได้ครับเขียนตรงนี้ใช่ไหมครับนี่เจ้าจะขายที่ดินไปทำไมอย่างนั้นหรือไหนเจ้าเคยบอกว่าชอบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างไรล่ะเท่าแก่ข้าลองคิดดูอีกทีแล้วข้าขอเก็บไปคิดดูใหม่อีกสักคืนก่อนเถิดนะเอายังไงเนี่ยเจ้าเนี่ยลีลาเยอะจริงแฮะนึกว่าจะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้วไหนเจ้าว่าจะไปตามหาสิ่งที่พิเศษอย่างไรล่ะฉะไหนจึงกลับมาเร็วนักพอดีกับข้าวที่นั่นมิค่อยถูกปากนะข้ากินอะไรก็มิอร่อยมิเหมือนตุ๋นกะหล่ำปลีที่เจ้าทำเลยเช่นนั้นก็อยู่ที่นี่ตลอดไปสิข้าจะทำให้เจ้ากินบ่อยๆเลยปัญญายุทธจากเรื่องนี้คนเรานั้นมักให้ความสำคัญคนที่อยู่ไกลตัวแต่มักมองข้ามหรือละเลยคนใกล้ตัวคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยจนอาจเผลอทำให้เจ็บช้ำน้ำใจจนสูญเสียความสัมพันธ์อันดีไปทั้งที่แท้จริงแล้วคนที่สำคัญกับเราที่สุดก็คือคนใกล้ตัวนี่เองสรรพสิ่งก็เช่นเดียวกันการแสวงหาสิ่งพิเศษนั้นทำได้แต่อย่าเผลอแลกกับสิ่งที่สำคัญที่เรามักเรียกว่าสิ่งธรรมดาอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธและแล้วงานเทศกาลขนมดอกไม้ก็มาถึงอีกครั้งเด็กๆอยากกินขนมดอกไม้ไหมจ๊ะวันนี้พี่ให้เด็กกินฟรีเลยนะขอบคุณมากจ้ะพี่สาวได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆแล้วข้ามีความสุขจังเลยคิดถึงสมัยที่เราเป็นเด็กเลยนะข้าก็เหมือนกันวันนี้หมู่บ้านของเรามีเทศกาลขนมดอกไม้เชิญแวะเที่ยวชมครับเทศกาลขนมดอกไม้อย่างนั้นหรือท่าทางน่าอร่อยนะเช่นนั้นคนขับเดี๋ยวเจ้ารออยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวนะข้าว่าจะไปหาซื้อขนมดอกไม้มากินสักหน่อยเดี๋ยวจะซื้อมาฝากเจ้าด้วยได้ครับคุณชายขนมดอกไม้ร้านนี้หอมน่าทานจังเลยขายเท่าไหร่หรือแม่ค้าปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง